ลงชาวอังกฤษคนหนึ่งกดอัดคลิปและประกาศตั้งแต่ยังไม่ทันฟังเพลงเลยว่าคำว่าอัจฉริยะเนี่ยเขาไม่ใช้พร่ำเพรื่อขอเก็บไว้ใช้กับของจริงเท่านั้นผ่านไปแค่2 นาทีอ้าวแกพูดคำนั้นออกมาเองกับปากตัวเองแถมบอกด้วยว่าคราวนี้ยินดีใช้อย่างเต็มปากคลิปนี้ชื่อ Composer Reacts to Nene Royal Real Verse ของช่อง Peace Beats with Dan Blackwell ปล่อยเมื่อวันที่ 22 สิงหาคมยอดดูตอนนี้ราว 21,000 ครั้งและของที่แกหยิบมาฟังรอบนี้ไม่ใช่เพลง cover เหมือนที่ฝรั่งเจ้าอื่นมาทำกันนะฮะแต่เป็นเพลงที่น้องเนเน่แต่งขึ้นเองทั้งเพลงชื่อ Real Verse ที่น่าสนใจคือจุดที่ทำให้แกยอมกลืนคำพูดตัวเองเนี่ยไม่ใช่ความเร็วของนิ้วเลยสักนิดเดียวคือต้องรู้จักคนพูดก่อนถึงจะรู้ว่าคำชมนี้มีน้ำหนักแค่ไหนทางฝั่งของตัวแดนแบล็กเวลเนี่ยไม่ใช่ยูทูบเบอร์สายรีวิวทั่วไปแกเป็นนักแต่งเพลงและคนทำหนังชาวอังกฤษฐานอยู่เมืองนอร์ทแฮมป์ตันจัดรายการวิทยุทาง Hoxton Radio ที่ลอนดอนทุกวันจันทร์ช่วงบ่าย 2-4 โมงเย็นมีอัลบั้มเพลงบรรเลงของตัวเองชื่อ Peace Beats Volume 1 ออกเมื่อวันที่ 22 มีนาคม ปี 2568 แนวออร์เคสตราผสมดนตรีโลกและยังเป็นหนึ่งในคนก่อตั้งวงออร์เคสตราเพื่อคนอัฟกานิสถานด้วยช่องของแกมีคำโปรยชัดเจนว่าตั้งใจดันศิลปินอิสระที่ไม่มีค่ายหนุนหลังคนแบบนี้เวลาฟังเพลงแกไม่ได้ฟังว่านิ้ววิ่งกี่โน้ตต่อวินาทีแกฟังว่าเพลงนี้ถูกสร้างขึ้นมายังไงแล้วสิ่งที่แกได้ยินก็คือสิ่งที่ทำให้แกยอมแพ้แดนบอกว่าในเพลงมีคอร์ดเป็นฉากหลังปูรออยู่เหมือนน้องเนเน่ทำแทร็กดนตรีพื้นหลังขึ้นมาเองก่อนแล้วค่อยเขียนลายกีตาร์นำมาเล่นทับลงไปทีหลังแถมยังคุมสมดุลได้ระหว่างท่อนที่ซัดเร็วดุดันกับท่อนที่เป็นทำนองไพเราะฟังสบายจนมันออกมาเป็นบทเพลงไม่ใช่การเอาลูกเล่นเร็วๆมาโปรยทิ้งไว้บนแทร็กสำเร็จรูปแกพูดตรงๆว่ามันไม่ได้ฟังเป็นการโอ้อวดหรือสาธิตเทคนิคเลยแต่มันคือหลักฐานว่าเด็กคนนี้แต่งเพลงเป็นคุณผู้ชมลองนึกภาพช่างไม้ดูนะช่างไม้ที่ทำงานมา30 ปีแกไม่ได้ตื่นเต้นกับคนที่ตอกตะปูเร็วหรอกแกตื่นเต้นกับคนที่เขียนแบบบ้านทั้งหลังได้เองแล้วบ้านหลังนั้นมันอยู่ได้จริงนี่คือสาเหตุที่คำว่าอัจฉริยะหลุดออกมาภายใน2 นาทีอีกจุดที่แดนย้ำคือช่วงที่กีตาร์ร้องออกมาแกบอกว่าตัวเองพูดเสมอไม่ว่าจะกีตาร์หรือเครื่องดนตรีชนิดไหนถ้าทำให้มันร้องเพลงได้ใส่ตัวตนกับความรู้สึกลงไปในตัวโน้ตได้นั่นคือของที่ครูสอนกันไม่ค่อยได้ต้องรู้สึกเอาเองแกชอบตั้งแต่แทร็กพื้นหลังชอบท่อนริฟชอบกระทั่งจังหวะที่เพลงหยุดเว้นวรรคซึ่งจุดหลังนี่แหละที่คนเล่นเร็วส่วนใหญ่มักไม่กล้าทำกันเพราะกลัวคนดูเบื่อทีนี้ก่อนหน้าที่จะมาฟัง Real Verse ตัวแดนเองเนี่ยไม่ได้เพิ่งรู้จักน้องเนเน่นะครับแกเคยดูโชว์ซอมบี้บนเวที AGT มาแล้วคลิปเก่าของแกถึงกับพาดหัวเรียกน้องว่าเด็กขี้อายและแกยังเคยฟัง cover เพลงของวง Scorpions เวอร์ชันกีตาร์โปร่งซึ่งน้องเนเน่ทำไว้ทั้งเพลง Always Somewhere และ Send Me an Angel ภาพจำเดิมของแกจึงเป็นเด็กที่ cover เพลงยากได้เนียนมากพอฟังเพลงที่น้องแต่งเองจบปุ๊บแกพูดเองเลยว่ารู้อยู่แล้วว่าเล่นเก่งแต่ไม่คิดว่าจะไปได้ถึงระดับนี้เท่ากับว่าป้ายชื่อเดิมมันถูกเปลี่ยนกลางคลิปจากนักเล่นกลายเป็นนักแต่งเดี๋ยวมีอีกเรื่องที่แกยอมรับกลางคลิปซึ่งอันนั้นแสบกว่าเยอะเรื่องมันเป็นแบบนี้ครับก่อนหน้านี้แดนเคยฟันธงลงคอมเมนต์ว่าสไตล์การเล่นของน้องเนเน่ต้องผ่านการเคี่ยวกรำ2 สายแน่ๆสายหนึ่งคือครูกีตาร์คลาสสิกเพราะการเกาสายด้วย5 นิ้วมันเป็นวิธีของสายคลาสสิกล้วนๆอีกสายหนึ่งคือครูสอนกีตาร์ไฟฟ้าและเพลงร็อกโดยเฉพาะฟังดูมีเหตุผลนะฮะนักดนตรีอาชีพส่วนใหญ่ก็คิดแบบนี้ปรากฏว่าคอมเมนต์แห่กันเข้ามาบอกแกว่าเด็กคนนี้เรียนเองจากคลิปใน YouTube เป็นหลักแดนเลยยอมกลืนคำพูดทั้งหมดถึงขั้นเปรียบว่าจะตักคำพูดตัวเองใส่ชามเทนมข้าวโอ๊ตราดแล้วกินให้หมดเลยโอ้โหมันน่าสนใจตรงที่คนอาชีพยังประเมินพลาดได้ขนาดนี้และตัวเลขมันก็เข้าข้างเด็กฝึกเองด้วยนะครับมีงานสำรวจของแอปสอนดนตรีเจ้าหนึ่งที่เผยแพร่เมื่อเดือนเมษายนปี 2567ไปไล่ดูศิลปิน100 อันดับแรกบนสตรีมมิ่งในอเมริกาพบว่า 87% เป็นคนที่เรียนดนตรีมาเองและมีแค่ 4% เท่านั้นที่จบปริญญาด้านดนตรีมาจริงๆฝั่งอังกฤษก็ไปทางเดียวกัน 71% เรียนเองจบปริญญาดนตรี 13% คุณผู้ชมเห็นภาพไหมฮะความคิดที่ว่าฝีมือระดับนี้ต้องมาจากโรงเรียนดนตรีดังๆมันเป็นความเชื่อของยุคก่อนไปแล้วยุคที่ตำราอยู่ในห้องเรียนกับอยู่ในมือคนสอนเท่านั้นพอคลังคลิปสอนมันเปิดฟรีให้เด็กที่บ้านดูได้ทั้งวันสิ่งที่ขาดจึงไม่ใช่ครูแต่คือความอึดที่จะนั่งซ้อมท่าเดิมเป็น1,000 รอบด้วยตัวเองต้องบอกแบบนี้ก่อนนะครับว่าน้องเนเน่ก็เคยผ่านโรงเรียนดนตรีที่ภูเก็ตมาบ้างตอนเด็กมีครูสอนพื้นฐานอยู่ช่วงหนึ่งแต่ฝั่งกีตาร์ไฟฟ้ากับเพลงร็อกหนักๆที่แดนได้ยินแล้วนึกว่าต้องมีครูเฉพาะทางเนี่ยมันมาจากการนั่งดูคลิปแล้วแกะเอาเองล้วนๆสรุปง่ายๆคือแดนอ่านผลลัพธ์ถูกแต่อ่านที่มาผิดแล้วแกก็ยอมรับหน้าคลิปแบบไม่แก้ตัวสักคำซึ่งอันนี้ผมให้เครดิตแกจริงๆ
ส่วนอีกด้านหนึ่งที่ผมว่าเป็นจุดตัดของคลิปนี้เลยคือคอมเมนต์ใต้คลิปที่แดนหยิบมาอ่านมีคนชื่ออาร์ตน็อกซันบอกว่าเล่นดูชิลมากมืออาชีพสุดๆคนชื่อจอบบอกว่าพระเจ้าช่วยอัจฉริยะตัวจริงคนชื่อมานี่ชมสั้นๆว่ายอดเยี่ยมคนชื่อเจบอกว่าให้กลิ่นแบบวงเมกาเดสส่วนคนชื่อไพโอล่าบอกว่าฟังแล้วเหนื่อยแทนในทางที่ดีแล้วจอบก็มาอีกดอกว่าปัญหาเดียวของการดูคลิปพวกนี้คือคนพวกนี้ทำเรื่องยากให้ดูง่ายไปหมดตรงนี้แหละที่แดนพูดประโยคที่คนแชร์กันเยอะแกบอกว่ามือกีตาร์บางคนดูแล้วอยากคว้ากีตาร์ไปเล่นด้วยแต่ถ้าได้เจอน้องเนเน่ในวงสบายๆแล้วน้องหันมาถามว่าแดนเล่นกีตาร์เป็นไหมคะแกจะตอบว่าไม่เคยเล่นแล้วก็ไม่อยากลองด้วยฮะนักแต่งเพลงอาชีพนะครับที่พูดแบบนี้แกบอกว่าถ้าจำเป็นจริงๆขอเล่นแค่คอร์ดริทึมธรรมดาไม่ขอไปไล่สเกลแข่งด้วยเด็ดขาดปล่อยให้เจ้าของเวทีเขาโชว์ของไปเอาล่ะกลับเข้าเรื่องทำไมความชิลถึงข่มคนดูได้มากกว่าความเร็วมันอธิบายได้ด้วยกลไกร่างกายง่ายๆเลยฮะความเกรงคือศัตรูตัวใหญ่ที่สุดของการเล่นเร็วคนที่ยังไม่ชำนาญจะเกรงไหล่เกรงข้อมือกัดฟันหน้านิ้วคิ้วขมวดเพราะสมองยังต้องสั่งงานทีละนิ้วแต่คนที่ซ้อมจนท่าทางมันฝังลงไปแล้วสมองจะสั่งเป็นชุดใหญ่ชุดเดียวเหลือแรงไปคิดเรื่องอารมณ์เพลงแทนเหมือนแม่ค้าโรตีที่โยนแป้งขึ้นกลางอากาศไปคุยกับลูกค้าไปหรือช่างเย็บผ้าที่เหยียบจักรรัวๆโดยไม่ต้องก้มมองเข็มเลยคนดูที่เป็นมือสมัครเล่นจะรู้สึกว่าก็ดูไม่ยากนี่แต่คนที่เคยจับกีตาร์มาก่อนจะรู้ทันทีว่าท่าทางที่ไม่มีความเกรงเลยแบบนั้นมันแลกมาด้วยชั่วโมงที่นับไม่ถ้วนและนั่นคือของที่ลอกกันไม่ได้ในเวลาอันสั้นคุณผู้ชมครับที่เล่ามาทั้งหมดนี่มันไม่ใช่แค่เรื่องคำชมนะฮะมันมีมูลค่าจริงตามมาด้วยเพราะการขยับจากเด็กที่ cover เพลงยากจนไวรัลมาเป็นเจ้าของเพลงที่แต่งเองมันเปลี่ยนสถานะทางธุรกิจของคนคนหนึ่งไปเลยตอน cover ยอดวิวจะสูงแค่ไหนรายได้ส่วนใหญ่มันวิ่งไปหาเจ้าของเพลงต้นฉบับแต่ Real Verse เนี่ยเป็นเพลงบรรเลงในคีย์ E minor ที่น้องแต่งเองทั้งเพลงวางไว้เป็นซิงเกิลนำก่อน EP ชุดแรกแปลว่ามันเป็นทรัพย์สินของน้องเอง 100% แล้วมันยังทำหน้าที่เป็นใบสมัครงานชิ้นสำคัญด้วยเวลาค่ายเพลงหรือคนจัดคอนเสิร์ตในยุโรปเปิดฟังสิ่งที่เขามองหาไม่ใช่ว่าเล่นเพลงคนอื่นได้เหมือนแค่ไหนแต่คือเด็กคนนี้ผลิตของใหม่ได้เองหรือเปล่าซึ่งตอนนี้มีคำตอบแล้วมีเคสที่เทียบชุดชัดอยู่นะที่ญี่ปุ่นมีเด็กผู้หญิงชื่อลิซ่า X ดังตั้งแต่8ขวบจากคลิป cover เพลงกีตาร์โหดๆยอดวิวหลายล้านจนมือกีตาร์ระดับตำนานเจ้าของเพลงเห็นแล้วยื่นทุนให้เรียนออนไลน์ด้วยตัวเองสุดท้ายเดบิวต์กับค่ายใหญ่ในญี่ปุ่นตอนอายุ12ปล่อยงานขาย100 กว่าประเทศแล้วปิดจ็อบด้วยอัลบั้มเต็มที่เป็นเพลงแต่งเองล้วนในปีคศ2018เส้นทางมันเหมือนกันเป๊ะเนี่ยนะครับคือไวรัลจาก cover ต่อด้วยแบรนด์เครื่องดนตรีเข้ามาหนุนแล้วจบที่เพลงของตัวเองซึ่งฝั่งน้องเนเน่ตอนนี้ก็เดินครบทั้ง3ขั้นแล้วเพราะมีสถานะเป็นศิลปินในสังกัดของแบรนด์เครื่องดนตรีอย่าง Enya Music เรียบร้อยแล้วยังมีอีกเรื่องที่เพิ่งเข้ามาสดๆร้อนๆสื่อในภูเก็ตรายงานเมื่อวันที่ 20 สิงหาว่าน้องเนเน่ได้รับเลือกให้รับรางวัลศิลปินหน้าใหม่นานาชาติยอดเยี่ยมประจำปีนี้จากงานรำลึกฟิลลินอตนักร้องนำวงตินลิซซี่ที่กรุงดับลินประเทศไอร์แลนด์จัดที่ย่านเทมเพิลบาร์ตรงกับวาระ 40 ปีการจากไปของเจ้าตัวพอดีงานนี้มีรางวัลแค่ 2 รางวัลเท่านั้นอีกอันเป็นรางวัลเกียรติยศตลอดชีวิตแต่ที่น่าเล่าคือน้องไปรับเองไม่ได้ผู้จัดเลยต้องยกให้ล่วงหน้าก่อนวันงานเพราะน้องต้องบินออกจากเมืองไทยตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมเพื่อไปเตรียมตัวขึ้นเวทีรอบแสดงสดเรียกว่าได้รางวัลจากไอร์แลนด์แต่ตัวอยู่อเมริการวมความแล้วสัปดาห์ที่ผ่านมาของเด็กคนนี้เลยมีทั้งใบรับรองจากคนทำเพลงอาชีพในอังกฤษทั้งรางวัลจากไอร์แลนด์ทั้งตั๋วเครื่องบินไปอเมริกาในขณะที่คิวจริงบนเวที AGT รอบก่อนรองชนะเลิศกลุ่ม 2 จะออกอากาศเช้าวันที่ 26 สิงหาคม 7 โมงเช้าบ้านเราส่วนผลโหวตจะรู้กันเช้าวันถัดไปและนี่คือประเด็นที่ผมอยากทิ้งไว้ครับคะแนนโหวตคืนนั้นตัดสินโดยคนถือโทรศัพท์ในอเมริกาซึ่งเราไปสั่งอะไรไม่ได้เลยสักนิดแต่ Real Verse เป็นเพลงที่มีชื่อเด็กภูเก็ตคนหนึ่งอยู่ในช่องผู้ประพันธ์และของชิ้นนั้นไม่มีใครโหวตให้มันหายไปได้